รีวิวนั่งเรือดินเนอร์ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะขั้นตอนการซื้อตั๋วเราจะมาซื้อที่หน้างานก็ได้ค่ะแต่เราไม่สามารถเลือกที่นั่งได้ตั๋วก็ราคาถูกอันนี้เราซื้อจากเอเจนซี่นะคะเราจะบุ๊กที่นั่งได้จะเลือกมารอขึ้นเรือที่หน้าเอเชียติกนะคะเรือเราจะออก1:15 นาทีค่ะเช็คอินก็1 ทุ่มค่ะอันนี้เรากำลังขึ้นเรืออลังการนั่งบนมั้งเขาให้นั่งบนหมดเบอร์ 4ค่ะกลับมาแล้วเราจะไปตรงไหน
wrong. I've got you wrong. I'm not a good starter. You're wrong. I've got you wrong. So มันก็หมุนอยู่แล้ว ใครไม่มีช่างภาพจะมีช่างภาพนั่งอยู่ตรงนี้2 ท่านนะคะหากคุณใจคุณลอยลงไปบนนภาสุดขอบตาหัวใจไปจากใครถึง